สวัสดีครับผมซันจูเนอร์นะครับมีจูนกล่องเช่นเคยครับ API ก็จะศูนย์ใส่เวฟ110สเต็ป53มาเกิน CB นะท่อสร้างใบหนึ่งลั่นๆเลยเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านี่ก็ดึกแล้วนะครับก็ไม่อยากจะเสียงดังเท่าไหร่นะครับอาจจะถ่ายคลิปจบไวนิดนึงนะครับรอบๆรถนี่โอเครถไม่มีสตาร์ทมือครับดูโหมดนะครับประมาณนี้พอครับเพราะ ของจริงแม่งโคตรดังมากเลยนะครับก็เสียงประมาณนี้ก็อยากได้ก็สั่งได้ครับผมซันจูเนอร์ครับสวัสดีครับ